นี่กะอาจารย์โหลดนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับผม ครับมื้อนี้กะมาออกกับอาจารย์ทิพย์นะครับ ครับ บ่ฮู้ว่าสิมานบ่มานรอรุ่นเนาะครับเนาะ บอล อันนี้ก็บักน้ำหัวบวชแม่นบ่นี่ เรียนนำกระบวนซ้ายนี่ เอาเป็นหยัง ติดเกี่ยวครับ อุ้ยตัวนี้ตัวใด ตัวนี้สายฝนหวานเย็น หวานเย็นโอ้โตออกมื้อนั้นน่ะบ่ เลยหัวขาวน กไม้เฉลยขาวนะครับอาจารย์โหลดก็ถือมา3ก้อนเนาะครับเนาะมื้อนี้ต้องมีจักโตแล้วครับมื้อนี้ครับ คาดว่า คาด มาลุ้ คาด นกัน นะครับผมกะสิไปเอานกก้อนนกไม้นะครับขึ้นนะครับก้อนแหลกนะครับของจันทิพย์เนาะไม่รู้ว่าสิได้โตบ่นะครับ เป็นนกไม้เนาะครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันครับผมว่าเป็นสีเหลือกกิ่งเหลือกงาเหลือกต้นจังไดเนาะครับอาจจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเซียนใหม่เนาะครับเนาะต้นยังตัวนี้ต้นแดงเนาะครับต้นแดงกับงาบ่หลายปานใดครับนกกับคันหลายอยู่ครับในป่าเนาะครับเนาะนี่เป็นคันหลายอยู่ครับแต่หัวาสิออกมาบ่อเนาะครับตัวนี้เป็นอย่างศาลเจ้ามือวัดบอกวัดป่าการเมืองกำลังเตรียมครับอีกจุดค่ายทหารเก่าอ๋อคือบ่มาไว้ในต้นหน่อยมีไหมนี่ต้นหน่อยบอกนะครับกำลังเตรียมเนาะครับเนาะที่ขึ้นนะครับไปดูงานเลยมีวิชามานอีก ชั้นเดียวข้อหักกว่าตัวนี้โอ้นกไม้นะครับกะสีดินในจักหน่อยเนาะครับเนาะกะสีมีดินในจักหน่อย หัวแดงนะครับของอาจารย์โอนะครับให้มาเล่นเนาะครับเนาะนกโคราชมันบ่ตัวนี้อ๋อมาติดตามครับพี่น้องใส่ผลเลยประธานเนาะอ๋อบนแน่โหใส่กันเหรอบอกว่าผีนกในป่าไหมคู่ละ คู่ใส่กันนะเย็นเก็บเฉลย
เรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวรอรุ่นครับว่าสิเขาบ่ เขาหลุดนกไม้ครับ เขาใส่เติมข้อมาดีคิดก็เป็น ตัวนี้ให้เฮาน่ะพากันยืมไปพวกมาส่งเลยฝนตกหน้าพ่อใหญ่โอ้เด็กถุงมันน่ะพ่อใหญ่ ดีดี นี่เห็นงานนำกันทีมงานนำกันพอดีมาเจ้าของหน้าบอกในอยเด้อพอเท่าไม่เท่าเอามาค้อนออกไปเลี้ยงเนี่ยหนุกดี โอ้ยเขาก็หลุดว่าหรอวะนี่ มัน ถูกเอาไปยัดใส่ต้นมะขามนี่ อยู่หันลีไรมึงดูว่า เงี้ยทำดีต้องพอดีเลยเบิ้ง เดี๋ยวไปเหยียบอีกเรื่องนึง กำลังแซมพะเนียดเนาะครับเนาะ ตอกเก่งเล่าของเป็น ตัวใด จานโดดเรามีหลายต่อตัวนี้ตัวไหนนี่ สารวัน กระดาหวาน เออ โอ้ยเอาทีเด็ดมาเลย โอ้ยจะมาสีเด็ดปันใดล่ะ เฉลยเป็นลอยแล้วบ่ ปลาเดียวไอ้น้ำขบวนเด่น นี่บ่ เออ แล้ว ลอยไปบอกถึงเลย เกินละ เกิน เออ เกิน มาหนึ่งบดเก่งคือนกเขาดอกไปนกมันไปเรื่อย อื แต่ ม ว่าจับดีๆจับปกดิวปก มีแต่แบบจับได้มีแต่เฉลยตัว ตัวเป็ด อื พร้อม ม ตามกันบอกง่าย นะครับ อาจารย์โหลดกับกำลังเลือกต้นอยู่เนาะครับเนาะนะครับกำลังเลือกกิ่งอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มีคู่อ่างมาคู่อยู่ต้นนั้นนะครับ คู่หนึ่งนะครับเนาะมีอ่างคำหนึ่งให้อย่างนี้เนาะครับนะครับกำลังเลือกงาอยู่ครับเปิ้นสิขึ้นงาได้เนาะครับเนาะหวังว่าถ้านกเขารวมอาจสิมีโตให้ได้เห็นเนาะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเลยครับผมนะครับมือนี้เนาะครับเนาะกะได้แค่เสียว เห็ดเดียวครับ เหยียบ เห็ดลัน เหยียบพะเนียดลั่นก็มีเนาะครับเนาะเขามารวมทุกข้อนเนาะครับ เขามารวมทุกข้อน มายืนเนี่ยหนากันซื้อ คิดว่าทริปหน้าต้อง รอให้ ต้องมีโตครับต้องได้อะทริปหน้านะครับทริปนี้ได้แค่เสียวนะครับ เห็ดเดียวครับ ขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่มื้อนี้ให้มาเรียนรู้นะครับ ว่าการวางนกจังไดนะครับขึ้นนกพะเนียดจังไดเนาะครับเนาะแล้วก็ถึงคุณสมบัติของนกแต่ละอย่างนะครับ ว่าเป็นแบบไหนมุ่งคุณในสันนิสีนะครับได้หูหลายอย่างนะครับเนาะมื้อนี้นะครับคืนศรีสะเกษกะล่าพี่ๆนาๆไปสำนีนะครับเนาะสวัสดีครับ ครับครับผม